สวัสดีครับอยู่กับผมเชเล็กวันนี้จะมาพูดหัวข้อเกี่ยวกับ M Damage แล้วก็ M Damage Reduction นะครับค่า M Damage บนนั้นนะครับก็คือค่าที่ทำให้สกิลเวทของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับส่วนค่า M Damage Reduction ก็คือตัวนี้ก็จะไปหักล้างกับตัวที่เป็น M Damage โบนัสนะครับก็คือทำให้สกิลเบาลงนั่นเองสำหรับตัวที่เป็นสายโจมตีนะครับ M Damage โบนัสเนี่ยหาจากไหนได้บ้างก็จะมีจากการ์ดเวลาที่เราเอาเวกต่างๆนะครับก็จะมีค่า M Damage ติดมาให้ด้วยของทางฝั่งป้องกันนะครับ M Damage Reduction ก็จะหาได้จากพวกการเอาเวกการ์ดเหมือนกันนะครับตรงนี้ M Damage Reduction 1.3 per M Damage Reduction นะครับหรือว่าจะเป็นการ์ดเขียวอะไรพวกนี้ก็ให้ M Damage แล้วก็ P Damage Reduction เหมือนกันอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกการฝังสมุดการ์ดทองต่างๆของเรานะครับถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถแลกมาฝากได้เหมือนกันตอนที่เราเอาเวกการ์ดทองเองก็สามารถให้ P Damage Reduction แล้วก็ M Damage Reduction ได้เหมือนกันนะครับตรงส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในหน้าส่วนของ Medal นะครับจะมีที่เป็น P Damage Reduction กับ M Damage Reduction นะครับตรงส่วนนี้ตรงส่วนของ Off Mail เองก็มี M Damage โบนัสให้กับพวกโจมตีอยู่ที่อาวุธแล้วก็เครื่องประดับนะครับส่วนสายป้องกันนะครับจะมีอยู่แค่2ส่วนเท่านั้นที่เป็น M Damage Reduction ก็คือผ้าคลุมกับโล่นะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเพิ่งนึกออกพอดีก็จะเป็นในส่วนของการ์ดหลังนะครับจะมีทั้ง P แล้วก็ M Damage Reduction เลยนะก็จะเป็นการ์ดแมงทองกับการ์ดเด็กปัปเป็ดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการ์ดโล่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีทดสอบให้ในคลิปนี้นะครับก็คือการ์ดแมงทองที่การ์ดบอสแมงทองนะครับอยู่ที่ 40% การ์ดบอสเอสกาอยู่ที่ 40% เหมือนกันแต่ว่าเป็นทาง P Damage นะแต่ว่าในคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่อง M Damage Reduction เป็นหลักนะครับคลิป P Damage พูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับสามารถไปดูได้นะคลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์เป็นส่วนที่ผมค้นพบนะครับว่า M Damage Bonus เนี่ยจะให้ Damage กี่เปอร์เซ็นต์ที่ Final เมื่อมีค่า M Damage Bonus มากกว่าค่า M Damage Reduction นะครับเผื่อว่าทุกๆคนจะสามารถไปปรับจูนแล้วก็ปรับบิวตัวละครของทุกคนให้มันเก่งขึ้นได้นะครับเท่าที่ผมลองทดสอบเนี่ยสูตรคำนวณของ M Damage Bonus กับ M Damage Reduction เนี่ยจะคิดค่อนข้างตรงตัวนะครับก็คือ M Damage Bonus หักลบกับM Damage Reduction แทบจะตรงตัวเลยแต่ว่ามันจะไม่เป็น1 ต่อ 1ส่วนจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูทีหลังนะครับโอเคมาอยู่กันในหน้าแคนวาเหมือนเดิมนะครับผมลองเอาตารางเก่าของ P Damage Bonus เนี่ยมาให้ AI คำนวณนะครับถ้า P Damage 1% นะครับจะให้ Damage Output ที่ Final เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.5% นะครับก็คือถ้าตี100แล้วเราเพิ่ม P Damage เข้าไป1หน่วยเนี่ยเราจะได้ Damage มาอีก 0.5 ประมาณนั้นนะครับส่วนถ้าเป็น M Damage Bonus เนี่ย M Damage Bonus 1% จะให้ Damage อยู่ที่ 0.72% นะครับแต่สิ่งที่ผมค้นพบในการทดสอบนี้ก็คือตอนนี้นะ M Damage ยังไม่มีแก็บนะครับก็คือตอนนี้ M Damage ที่ผมเทสในคลิปนี้มันน่าจะอยู่ที่100กว่าแล้วก็ Damage ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆก็คือปัจจุบันอยู่ที่100กว่าก็ยังคงไม่เห็นแก็บนะครับสำหรับสายเวทแต่ว่าสายกายภาพเนี่ยถ้าทุกคนไปดูคลิปที่ผมทำการทดสอบก่อนหน้านี้แก็บมันจะอยู่ที่ประมาณ 90-100 แล้วก็ Damage Output เนี่ยมันที่เป็นไฟนอลเนี่ยจะบวกไม่เกิน 25% นะครับจากสูตรคำนวณนี้นะที่ลองคิดออกมาคร่าวๆนะครับก็คือ M Damage Dip ก็คือค่าความต่างของ M Damage ของเรานะครับเท่ากับ M Damage Bonus ของคนโจมตีลบด้วย M Damage Reduction ของเรานะครับหรือเราจะเป็นฝั่งโจมตีไปลบฝั่ง Reduction ก็ได้ Final Damage ที่ออกมาเนี่ยคิดเป็นประมาณต่อ 1% ของ M Damage นะครับอยู่ที่ประมาณ 0.7 แล้วก็ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือยังไม่พบแก็บจากที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือยังไม่พบเพดานสำหรับการเพิ่มขึ้นของ M Damage นะจากค่า P Damage ที่เคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับ P Damage ต่างกันที่ 73% Damage ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 P Damage ต่างกันที่ 90% Damage 24,000 20% P Damage ต่างกันที่101ดาเมจอยู่ที่ 24,000 บวก 25% นะครับพอเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงก็ดาเมจก็ไม่วิ่งแล้วสำหรับ P Damage นะตัวที่เป็นค่า M Damage เนี่ยความแตกต่างของ M Damage อยู่ที่ 50% อันนี้มันใช้เป็นฐานศูนย์นะครับแล้วก็ต่างที่ 80% นะครับดาเมจบวกขึ้นมาอีก 27% ต่างที่100บวกอีก123ดาเมจก็ยังบวกอยู่อีกนะครับก็คือดาเมจจะยิ่งขึ้นไปไม่รู้ว่าให้ผลเฉพาะกับอาชีพวิสาหด้วยหรือเปล่านะครับในจุดนี้แล้วผมก็ลองคิดย้อนกลับอีกทีนึงนะครับว่าแล้ว M Damage Reduction ล่ะมันลดดาเมจตรงตัวหรือเปล่าผลที่ได้ก็ค่อนข้างเป็นไปตามที่คิดนะครับว่า M Damage คิดย้อนกลับได้เหมือนกันนะครับพอค่อยๆเพิ่มขึ้นดาเมจก็ลดลงอย่างเป็นสัดส่วนที่ไปกับขาไปขากลับก็คือเหมือนกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกคนมีค่า M Damage Reduction กันที่เท่าไหร่แล้วแต่ว่าพวกตัวละคร DPS เนี่ย M Damage บนของเขาเนี่ยขึ้นไปสูงมากๆนะครับอันนี้ค่า M Damage ที่ผมมี36 M Damage Dip ก็อยู่ที่123
damage นะครับอยู่ที่ 56% end damage reduction นะครับอยู่ที่ 46 ความต่างอยู่ที่ 113 damage ก็ค่อยๆลดลงนะครับ end damage reduction อยู่ที่ 55 ความต่างอยู่ที่ 104 ก็ลดลงอีกพอมาอันสุดท้ายนะครับ83แล้วอันนี้คือค่า end damage reduction ที่ผมทำได้สูงสุดณปัจจุบันนะครับความแตกต่างก็จะอยู่ที่ 76% damage ของฝ่ายโจมตีก็จะบวกแค่22%ซึ่งก็หายไปเยอะเหมือนกันนะครับจากที่ประมาณ50%นี่ก็ลดไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยสำหรับตอนนี้นะครับตัวละครที่เป็นเวทเนี่ยค่า M damage เนี่ยหาค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็การเพิ่มขึ้นของ M damage ต่อ1หน่วยเนี่ยให้ damage ที่มากกว่าอยู่ส่วนตัวละครที่เป็น P damage หรือกายภาพเนี่ยจากที่ผลการทดสอบของผมที่ได้ทำออกมาเนี่ย1มันติดแคปที่ output ที่ 25% ที่ 100% ก็คือ P damage โบนัสสำหรับตัวละครกายภาพเนี่ยตอนนี้ยังติดแคปอยู่ที่ 100% นะครับทุกคนก็ลองสามารถเอาสูตรคำนวณประมาณเนี้ยไปทดลองกับตัวละครของเพื่อนๆดูได้นะครับว่าเรื่องนี้มันจริงบ้างน้อยแค่ไหนก็สามารถมาแชร์ให้ผมได้เหมือนกันนะแล้วก็นี่จะเป็นตารางของการคำนวณค่า M damage โบนัสคร่าวๆนะครับคร่าวๆที่ผมพร้อมให้ AI มันทำขึ้นมาให้นะครับก็ทุกคนก็สามารถใส่ช่อง M damage โบนัสตรงนี้โอเคนี่ก็จะเป็นตารางที่ผมเทสแล้วก็จดไว้นะครับก็คือเห็นไหมช่อง M damage diff ตรงนี้ก็คือความแตกต่างของ M damage นะครับผมจะใช้setting นี้ก็คือการทดสอบครั้งนี้ก็คือเป็นการทดสอบที่ตัวละครทั้ง2ฝ่ายไม่ได้ใส่การ์ดเลยนะครับจะใส่การ์ดก็ตอนที่ผมเพิ่ม M damage ตรงส่วนนี้ก็คือจะเริ่มใส่เรทเข้ามาแล้วซึ่งมันจะมีค่าของ M max tag อยู่นิดหน่อยก็คิดว่ารับได้นะครับในจุดนี้ที่จะทำการทดสอบอย่างที่พูดไปนะครับว่า M damage ผมทำขึ้นตรงส่วนนี้ช่องนี้ damage ต่างกันทั้งหมด123หน่วยแต่ว่าดาเมจก็ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่ดีนะครับไม่เหมือนทางฝั่งที่เป็น P ดาเมจจะติดแคปที่ประมาณ 100% ก็คือการเพิ่มขึ้นของดาเมจเนี่ยไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าสกิลของวิสาดเนี่ยมันคำนวณจาก M ดาเมจก็เป็นได้นะครับก็เลยตอนนี้นะปัจจุบันยังไม่เจอแคปนะแล้วก็นี่นะครับเป็นชีตให้ทุกคนลองมาใส่ค่า M damage reduction กับ M damage bonus ของทุกคนดูนะครับตรงส่วนนี้อย่างตัวละครที่เราทำการทดสอบนะครับ 160.08 60.08 ค่า M damage reduction อยู่ที่ 83.11 83.11 ความแตกต่างนะครับอยู่ที่ 76 กว่าเปอร์เซ็นต์นะนี่ตรงนี้ดาเมจที่โดนเพิ่มนะครับก็คือ 19%ควรทำอะไรในช่องนี้ก็จะมีบอกถ้าอยากถึกขึ้นให้หา M damage reduction เพิ่มเติม 46% คุณจะไปหาจากไหนวะเนี่ยถึงเราเพิ่มมา 46% จริง83.11 บวก 4เท่าไหร่นะมัน 46.97 ก็จะเป็น130โอเคเดี๋ยวเราจดไว้ก่อน130นี่มึงจะบอกว่าเราโดนฐานเกินอยู่ประมาณ 26% นะครับเดี๋ยวลองมาใช้เลขที่ตัวชีตแนะนำกันนะครับก็คือ 130.08 130.08 ปัง M damage ที่เราจะลดได้นะครับก็คือ-14% เลยนะจากสูตรคำนวณนี้นะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ทีเนี้ยอันนี้มันคือเกมเดาใจที่จะเดาว่าตัวละครของศัตรูเนี่ยจะมีค่า M damage หรือว่าพวก P damage อะไรพวกเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งถ้าทุกคนสามารถอัดค่า M damage P damage โบนัสได้โดยที่ไม่ต้องสละการ์ดที่เป็นเผ่าขนาดได้เนี่ยผมว่าสามารถเพิ่มได้นะครับตรงส่วนนี้แล้วก็อันนี้หมายเหตุไว้ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นสูตรที่คิดจากดาเมจที่ผมทดสอบแล้วก็คำนวณมาได้นะไม่ใช่สูตรทางการจากของเกมนะครับในชีทนี้ก็จะมีค่าเผาค่าโจมตีกันเผาเลยแล้วก็ค่า P damage ให้ด้วยนะสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับสำหรับการคิดคำนวณของค่า M damage กับ M damage reduction นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ